ลุงกินน้ำหลังจากฝนตกนะครับ สวยงามมากจริงๆ เต็มวงด้วย วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2565 เวลา 18 นาฬิกา ณ สำเพ็งโคราช เกิดลุงกินน้ำเต็มวง2 ชั้นสวยงามมาก